วันนี้เราจะมารีวิว2เมนูใหม่ของ Starbucks นะคะจริงๆมันก็มีมานานแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าขายที่ไทยนะคะตอนนี้มันมีขายที่ไทยแล้วนะคะเราจะใช้วิธีการสั่งผ่าน Grab นะคะก็เข้ามาใน Grab แล้วก็เลือกตรงคำว่าอาหารแล้วก็เซิร์ชคำว่า Starbucks นะคะมันก็จะขึ้นร้านที่ใกล้ๆเรานะคะเสร็จปุ๊บก็เข้ามาในแอปได้เลยค่ะเมนูนี้นะคะจะมีชื่อว่าอาซาอิ โอเคก็กดเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้สำลีจะสั่ง2เมนูนะคะก็คืออาซาอิที่เป็น refreshing drink แล้วก็อาซาอิที่เป็นนมนะคะอาซาอิก็คือเป็นซูเปอร์ฟู้ดนะคะเราพอเราเลื่อนมาเจอชื่อแล้วนะคะเราก็กดสั่งได้เลยว่าเราต้องการไซส์แก้วขนาดไหนนะคะวันนี้สำลีจะเพิ่มปอมเมกาเนตเพร์ลไปด้วยนะคะก็คือจะบวกเพิ่มจากราคาปกตินะแล้วอีกอันนะคะก็จะเป็นอาซาอินมนะคะจะเป็นนมมะพร้าวนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มปอมเมกาเนตเพร์ลเหมือนกันนะคะ2แก้วก็จะอยู่ที่ประมาณ300 บาทนะคะค่าส่งก็แล้วแต่พื้นที่เลยนี่นะคะก็เมนูอื่นๆของ Starbucks ก็มีเหมือนกันที่สำลีชอบก็จะเป็นเมนูที่เป็นเมนูสดชื่นนะเมื่อเรากดสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดคำว่าสั่งซื้อแล้วก็รอพี่แก๊ปรับออเดอร์นะคะแล้วก็มาส่งค่ะสำลีรอประมาณ 10-15 นาทีก็ได้แล้วนะคะนี่ค่ะเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะก็กดคำว่าสั่งซื้อได้เลยโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ2เมนู Starbucks เขาก็จะเขียนคำว่า Happy มาให้ด้วยน่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยก็คือจะแอบแกะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันมีกาวเหนียวๆติดมาเพื่อไม่ให้เครื่องดื่มมันขยื่นนะคะก็คือแพ็คมาดีมากแกะยากบอกเลยตอนแรกคิดว่าจะเก็บถุงไว้ใช้นะตอนนี้ก็คือเละเทะไปหมดแล้วแล้วก็เมื่อก่อนหน้านั้นใช่ไหมที่เราทำคลิปไปสั่ง Starbucks เมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีวิธีจ่ายเงินสดด้วยใช่ปะแต่ว่าตอนนี้เราฝากพี่แก๊ปถามกับพี่พนักงานให้ว่ายังจ่ายเงินสดได้ไหมหรือว่าโอนได้อย่างเดียวนะคะพี่แก๊ปก็บอกว่าจ่ายได้เป็นโอนนะแต่สาขาอื่นเราก็ไม่รู้นะว่าสั่งจังหวัดจ่ายเป็นเงินสดได้ไหมนะคะอันนี้เราก็สั่งจากสาขาในกรุงเทพนะตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วค่ะ2เมนูนะคะนี่ค่ะน้องก็จะออกมาเป็นแบบสีชมพูน่ารักแบบนี้นะโอเคเรามาดูกันนะคะเมนูแรกก็คือจะเป็นเมนูสตรอเบอรี่อาซาอิวิทเลมอนเนดนะคะ Starbucks Refresher ก็คือชื่อของน้องนี่ยาวมากเลยนะก็คือเมนูนี้จะเป็นสตรอเบอรี่อาซาอินะคะแล้วก็จะมีเลมอนเขาจะเอาไปเชคนะแล้วก็แบบเติมสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่ฟีดได้ด้านบนเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูพิงค์ดริงก์วิสสตรอเบอรี่อาซาอิ Starbucks Refresher โอ้โหชื่อยาวอีกแล้ว ก็จะเป็นเบสเป็นอาซาอิเมื่อกี้นะคะแต่ว่าจะมีส่วนผสมของนมมะพร้าวนะคะโอเคเรามาลองชิมกันดีกว่าสำลีจะเริ่มชิมตัวแรกนะที่เป็นเมนูสดชื่นนะคะคือตอนดูดเข้าไปมันจะมีความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวชัดมากแล้วก็มีกลิ่นหอมของอาซาอินะคะแล้วก็ได้เคี้ยวตัวปอมเมกาเนตเพร์ลคือแนะนำให้สั่งเพิ่มปอมเมกาเนตด้วยนะเวลาที่แบบเราดูดขึ้นไปมันจะมีเม็ดปอมเมกาเนตแตกในปากซึ่งมันแบบดีต่อใจมากเลย อันที่2นะคะก็จะเป็นเมนูเบสอาซาอิแล้วก็เป็นนมมะพร้าวนะคือดื่มเข้าไปมันจะมีความเปรี้ยวโดดก่อนแล้วก็ตามด้วยความละมุนคือเมนูแรกที่เป็นเมนูสดชื่นเหมาะกับดื่มตอนบ่ายแบบแก้ง่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมนูที่เป็นนมก็คือเอาไว้จิบแบบตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าที่เราอยากจะแบบพูดปาแล้วก็จิบตัวนี้ได้สำหรับเรานะเราชอบดื่มตัวที่เป็นเครื่องดื่มสดชื่นมากกว่านะคะอันนี้เราให้แฟนเราช่วยชิมนะแล้วก็แบบช่วยกันโหวตว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ
แฟนชอบตัวที่เป็นนมมากกว่านะ ชอบ คะ อันไหนที่สุด เพราะเขารู้สึกว่าตัวนี้ ชอบนม เหมาะกับดื่มแบบตอนบ่ายมากกว่า ซึ่งรสชาติเขาก็จะแบบเปรี้ยวนำแล้วก็หวานแล้วก็หอมกลิ่นอาซาอินะคะอืม เพราะว่ามันสดชื่น แล้วก็ได้เคี้ยวปอมเมกานิ เปรี้ยวแต่ว่านมหวาน ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ไปสตาร์บัคก็ลองสั่ง2 เมนูนี้กันดูนะ คืออร่อยแนะนำเลย ลองดู ถ้าเกิดเราหวัง 2 แก้วนี้ที่เราสั่งมาก็ราคาประมาณ 300 บาทนะคะ เพราะว่าเราอะเพิ่มปอมเมกาเนตไปด้วยก็เลยเป็นราคานี้ มันก็จะไม่ได้เป็นราคา 120 130เหมือนที่เราแบบแปะรูปให้ดูนะ อื